ติความเป็นมาที่นี่เป็นยังไงใช่แล้วเราขอเชิญเจ้าของสถานที่เลยคุณหมอบอลหมอคะคุณหมอเสริมสวยอยู่รอหมอติดขนตาสองแล้วมีประวัติความเป็นมายังไงถึงได้มาเปิดเรื่องแรกเนี่ยคือเกิดจากการที่เราไปเที่ยวนะครับเข้าหาน้องหมาเราไปเที่ยวด้วยนี่จะมีปัญหาอยู่หลายๆอย่างเลยอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือที่สถานที่ค่อนข้างจำกัดในการพาน้องหมาเราไปเที่ยวด้วยนะครับแต่เช่นก็คือเวลาพาไปเที่ยวก็จะมีพื้นที่จำกัดห้ามเข้าในบางส่วนนะครับหรือว่าไปแล้วก็ต้องห้ามไปไหนต่อไหนอะไรเงี้ยนะครับผมทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องต้นในที่ว่าทำไมต้องมีการสร้างอย่างนี้ทำนี้คือน้องหมาจะมีพื้นที่ทุกส่วนเป็นของเขาเองทำอะไรทุกอย่างเขาสามารถจะเล่นจะเดินไปไหนทำอะไรก็ได้นะครับผมก็เหมือนพื้นที่ส่วนตัวของเขาด้วยเปิดมากี่ปีแล้วคะก็อันนี้จะเข้าปีที่2ก็ไม่นานนะไม่นานมากครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะดังมากอะก็ได้รับการตอบรับที่พอสมควรนะครับผมก็คือมันเป็นเหมือนกับเวลาน้องหมาเข้ามาเที่ยวแล้วก็ไม่ได้เครียดมากนะครับมันก็เข้ามาพักผ่อนเฉยๆน้องหมาไม่เครียดแต่คนเครียดไหมก็คือเป็นการพักผ่อนเป็นการมาเที่ยวทั้งของคนและก็ของน้องหมาก็ไปด้วยกันแล้วมีทั้งหมดกี่ห้องห้องทั้งหมดมีจะมีแค่6ห้องนะครับผมก็คือจะเป็นห้องที่เป็นห้องสแตนดาร์ด2ห้องแล้วก็ห้องวิลล่า4ห้องนะครับแล้วก็สระว่ายน้ำนี่เราไม่ต้องมาพักเราก็มาว่ายได้ก็คือเป็นกลับมาเที่ยววันดีทิพย์ก็ได้นะครับมาว่ายน้ำมาทานอาหารมากินข้าวกินเค้กกินกาแฟอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มานั่งใช้ชีวิตเล่นกับน้องหมาที่นี่ก็ได้นะครับค่ะแล้วมีปัญหาอะไรนะคะเวลาหมานะคะที่เจอบ่อยๆเลยที่เจอบ่อยๆเลยก็คือมักจะควบคุมน้องหมาไม่ได้นะครับคือบางคนเนี่ยก็คืออยากจะพาน้องหมาไปเที่ยวนะครับหรือไปเที่ยวแล้วไม่เคยเจอตัวอื่นนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ว่าการเข้าการเจอกับน้องหมาหรือการเจอกับคนแปลกมีปัญหาพฤติกรรมของสุนัขเป็นหลักๆซึ่งเราเจอกันเป็นประจำอยู่แล้วทุกปีมีอะไรเสริมไหมคะเสริมหรอคือจริงๆแล้วเรื่องการควบคุมหมาเนี่ยหลักมันอยู่ที่คนคือหมาเนี่ยเขาไม่สัญชาตญาณเขาอยู่แล้วว่าโอเคหมาบางตัวเนี่ยนิสัยส่วนใหญ่จะไม่เหมือนกันเพราะว่าคนเราเลี้ยงกันแบบต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดอ่ะบางท่านก็เลี้ยงแบบเข้าใจสุนัขบางท่านก็เลี้ยงแบบตามใจสุนัขก็เลยมีปัญหาแล้วเวลาส่วนไหนที่ปัญหาเกิดเนี่ยเขาจะโทษแต่สุนัขแต่ไม่ใช่ตัวเองก็เลยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนี่แหละปัญหาวันนี้เราจะมาคุยกันใช่แล้วเราจะมีเคสพิเศษใช่วันนี้เรามีเคสพิเศษเคสหนึ่งใช่เราเชิญเลยไหมเชิญเลยก็ได้นะโอเคเดี๋ยวขอเชิญคุณซาร่าเป็นผู้ช่วยเดี๋ยวคุณบอกว่าตั้งอยู่ไหมนะครับซาร่าตั้งเลยครับโอเคโอเคครับวันนี้คุณซาร่ามีปัญหาเรื่องอะไรบ้างครับผมก็ผู้ป้าเวลาเจอถาดอาหารคุณจะตื่นเต้นแล้วก็กินแบบไม่เคี้ยวกินแบบมือมามเลยพุ่งภาพหมดเลยปัญหาที่ส่วนใหญ่เกิดจากสุนัขนี่คือผู้ป้าคือส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาสุนัขที่กินไม่มีกฎระเบียบในการกินอาหารแล้วตื่นเต้นในก่อนการกินอาหารเขาจะตื่นตัวตื่นเต้นในการกินอาหารแล้วเวลากินก็จะรีบกินเพราะกลัวโดนแย่งเขาเลยต้องรีบกินให้หมดเลยปัญหาแก้ไม่ยากงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกกันเลยดีกว่าครับป้าเวลากินข้าวนะคะจะไม่เคี้ยวเร็วมากพอกินเสร็จนะคะท้องก็จะป่องอาหารไม่ค่อยย่อยค่ะแล้วเป็นมานานแล้วค่ะเป็นตั้งแต่กำเนิดโอเคแล้วแสดงว่าอย่างนี้เป็นมานานมาก3 ปีกว่าค่ะนั่นไง3 ปีกว่าคุณสีมีความพิเศษแล้วว่ายังไงเดี๋ยวให้เขาลองทำให้ดูก่อนโอเคลองให้ดูเลยว่าปกติเราให้อาหารให้ยังไงแล้วเราให้สอนฝึกแก้ทีค่ะมันจะมีถาดอาหารคู่ป้ากับลงกีนะคะอันนี้เราให้ลองก่อนว่าปกติก่อนเขาให้อาหารเนี่ยเขาให้ยังไงเดี๋ยวลองดูก่อนใช่แล้วเราปกติเลยปกติเราให้อาหารเขายังไงให้ทำอย่างนั้นเลยปกติที่บ้านจะมีกระถางต้นไม้ไม่เวลาที่เราก่อนจะให้อาหารเนี่ยเราทำยังไงเราวางยังไงเราทำแบบที่อยู่ในบ้านเลย
ผู้ฟ้า โอเค โลกินะนะครับนะอ่ะคนละถาดนะ เฮ้ย โอ้ยโลกิ ให้ดูไปนะครับจะสอนแก้วิธี เนี่ยค่ะ6 เต็มเลยค่ะไม่แล้วก็เก็บแล้วก็กินต่อกินไม่กินกินไม่ทัน โอเค ทุกรอบเลยนี่ค่ะปัญหาโ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเบรกแค่ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาสอนแก้อีกทีนึงเราเบรกไปเติมชาให้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาสอนแก้อีกทีนึงว่าจะแก้ยังไง อ้าวหนูกินอะไรอ่ะ โอเค เมื่อกี้เราได้เห็นพฤติกรรมของน้องผู้ป้าแล้วก็โลกิเรา ใช่ เวลาวางถาดลงไปเนี่ย ใช่เขากินนาที ผู้ เล ป้าย เป็นคนดื้อๆ ใช่แย่งนาทีเลย แต่คนนี้ยังไม่ได้กินเลยนะ ใช่ เวลาให้สังเกตดูว่าตอนที่ซาร่าเจ้าของหมาสองตัวนี้วาง ค่ะ สุนัขยังไม่ได้สงบนิ่ง ค่ะ แล้วเราวางอาหารทันทีเนี่ยเขายังตื่นตัวตื่นเต้นอยู่ เขาจะกินทันที แต่นี้ไม่กินนะ ธรรมดาเพราะว่าโดนตัวนี้แย่งตัวนี้ข่ม แต่เขายอม ใช่เขายอม ถ้าไม่ยอมก็จะกัดกันเนี่ยทางแก้ไขที่ดีที่สุดคือ1ปล่อยเลยครับ รอจนสุนัขสงบก่อนนั่งนั่งให้สังเกตว่าเขายังไม่สงบเราให้กินไม่ได้ไม่ อะไรยืด นั่ง คือสงบนี่คือต้องเป็นแบบ ใช่ต้องนิ่งเลยก็คือแบบไม่มีการแบบลุกลี้ลุกลนหรือเห่าขอหรืออะไรทั้งสิ้นคือนั่งนิ่งๆเลยถ้าเขาในกรณีเขาไม่นั่งจริงๆเราก็รอจนเขานิ่งพอเราเห็นว่าเขาเริ่มนิ่งแล้วเราก็ให้กินถ้าเราไปวางแล้วเขาไม่พ้วนมาเรายังไม่ให้กินไม่ให้สังเกตว่าถ้าเขาทำแบบนี้เราต้องเริ่มใหม่รอจนเขานิ่งแล้วให้กินต่อไม่ไม่ถ้าเราวางแล้วเขาจะพุ่งพ้นจริงๆเราก็ไม่ต้องวางแต่ให้ถือชามไว้เป็นการฝึกเขาค่อยรู้จักค่อยๆกินก่อนไม่ทำซ้ำไปเรื่อยจนกว่าเขาจะกินช้าเราค่อยชมเขาเก่งมากแค่สังเกตว่าเขาไม่กินมุมมันแล้วเขากินช้าลงแล้วเก่งมากแล้วทีนี้เราก็วางได้ให้เขากินปกติเลยแต่ถ้าเกิดว่าเขาจะไปพุ่งมาใส่ตัวนู้นให้เราหยุดทันทีไม่ธรรมดาเขาเป็นหมาผู้ดี อ๋อ อันนี้สอนมา อันนี้ไม่ได้สอน อันนี้ไม่ได้สอนให้สังเกตว่าถ้าเกิดเขาจะพุ่งไปเราต้องควบคุมพฤติกรรมทันทีให้หยุดพฤติกรรมเขาจะไม่วิ่งมาชามนั้นแต่ถ้าเราไม่หยุดพฤติกรรมเนี่ยเขาจะพุ่งไปกินชามนั้นต่อแล้วตัวนี้ก็จะหนีให้สังเกตเห็นไหมเขาไม่พุ่งใส่ละไม่มีการเข้าไปแย่งถึงตัวนี้กินอยู่เขาก็ไม่กล้าแย่งเพราะเขาเริ่มเรียนรู้แล้วว่าโอเคการฝึกเขาไม่ได้ตัวเขาไม่สามารถแย่งชามนี้ได้ถ้าแย่งเขาโดนดุเก่งมาก อย่ามองอยู่นะ เขามองแต่เขาไม่กล้ากินแล้วไงเทียบจากตอนแรกที่ซาร่ามาปุ๊บพอหมดปุ๊บเขาพุ่งกินเลยไง มองอยู่แต่ไม่กล้าเข้า ใช่เพราะเขารู้พอเขาเข้ามากินเขาก็โดนดุเขาเลยไม่เข้ามาดีกว่าเก่งมากเห็นไหมครับการฝึกก็ง่ายๆมันไม่อยากให้คุณคิดเลย เพียงแค่คุณเข้าใจ และคุณจับชิปในการฝึกได้ คุณใจเย็นคุณรอสุนัขสงบแล้วคุณค่อยฝึกเขาก็เรียนรู้ไม่มีการแย่งกันเขายังกินไม่หมด
ตัวนี้ก็ไม่ไปแย่งแต่จากตอนแรกมากเห็นไหมครับ เก่งมากตัวของซาร่าเนี่ยเธอจริงๆแล้วการฝึกมันไม่ได้ใช่ช่วงคิดเพียงแค่คนเสริมสร้างกฎระเบียบในการให้อาหารสุนัขปัญหาพวกนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นเลยแล้วเราก็ได้ให้ซาร่าลองฝึกเองแล้วซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเลย ผมเลยอยากให้ซาร่าเนี่ยบอกกับทางบ้านหน่อยว่าการให้อาหารนี่เป็นยังไงการสร้างกฎระเบียบเนี่ยยากไหม ยากนะคะแค่เราต้องรู้หลัก ใช่ก็เลยคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจสุนัขเรารู้กฎระเบียบเนี่ยปัญหาทุกอย่างก็จะไม่เกิดขึ้นจริงไหมใช่แล้วซาร่าเวลาฝึกเองแล้วรู้สึกไงบ้างพอสุนัขเขาเทพมาแล้ว ตาสิคะ น้ำตาจะไหลเลยขอแชร์เลยไหม ครั้งแรกที่พวกป้ากิน ครับผมเราครูป้าปกติครูจะกินไม่ได้เลยพอเราทำได้ปุ๊บเราก็รู้สึกแบบดีใจมากเลยเราก็รู้สึกแบบสบายใจขึ้นเยอะเลยใช่ไหมโล่งเลยคือปัญหาที่หนักใจมาตลอด กินไม่เคี้ยวให้ทำให้ท้องผูกแบบว่าแต่เมื่อวานเนี่ยเราปึ๊บไม่มีท้องผูกเลยก็เลยน้อยลงเป็นของแถม จ่ายเป็นของแถมเลย ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สบายใจขึ้นเยอะเลยก็ถือว่าก็ให้ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ไปลองฝึกกันดูการสร้างกฎระเบียบในการให้อาหาร ค่ะแล้วก็อยากให้หมอบอลอธิบายว่าการเดินทางมาที่นี่มาอย่างไรคะ ก็ตัวรีสอร์ทบ้านของปักกิ่งนะครับอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครนายกนะครับงั้นถ้ามาจากทางกรุงเทพมาง่ายๆเลยคือวิ่งเส้นถนนรังสิตนครนายกนะครับมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครนายกนะครับตัวรีสอร์ทเนี่ยมันจะอยู่ตรงแยกบายพาสเพราะฉะนั้นสังเกตง่ายคือพอเข้าเขตจังหวัดนครนายกนะครับเจอป้ายเขียนว่าแยกจปรให้เราตรงเลยข้ามไปนะครับแยกถัดไปเนี่ยมันจะเป็นแยกเขียนว่าเป็นแยกเส้นขุนด่านที่เราเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายมาตามทางเดินจะเจอป้ายทางเข้ารีสอร์ทนะครับก็ได้อยู่บริเวณตรงสี่แยกไปนะครับ มีช่องทางการติดต่ออะไรบ้าง ก็เบอร์ติดต่อโดยตรงเลยนะครับ0922688272นะครับหรือเข้าไปในเฟซบุ๊กบ้านของปักนะครับ www.com นะครับผมเลือกบ้านของปักใน Google ก็ได้ครับ ค่ะแล้ว สำหรับใครที่ชื่นชอบรายการของเรา ก็ฝากทำอะไร ข้างล่างนี้เลย โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับทุกคนที่จะมาบ้านพักที่นี่ก็อย่าลืมติดต่อที่ช่องทางบ้านพักผมปังขิงด้วยนะครับ โอเควันนี้เราขอจบรายการเพียงเท่านี้ ครับผมถ้าใครชื่นชอบรายการของเรา หรือว่ามีคำแนะนำให้รายการเราปรับปรุงตรงไหนแก้ไขตรงไหน ก็เขียนมาได้เลย ครับผมแล้ววันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้